มาเด้อจ้ากินข้าวก็ไม่น้อยจ้าวันนี้ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆพักกับตามที่เห็นนะจ๊ะวันนี้กินข้าวกับอะไรน้ำตกหมู3 ชั้นจ้ะ3 ชั้นเอามาย่างนะคะย่างในกระทะแล้วก็เฮ็ดน้ำตกแซ่บๆพี่น้องไฮไลท์ของเฮาเนาะอยู่ที่อาหารนี่แหละหมูน้ำตก3 ชั้นแซ่บสะใจเผ็ดๆสมๆเข้มๆนัวๆ ได้ทีได้ทางแล้วค่ะแต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้องอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างอีกเช่นเดิมจ้าลงมือลงไม้กินกันเลยจ้ามาเด้อบาดนี้พี่น้องปั่นข้าวเหนียวน้ำกันเด้อจ้าเด้อกับข้าวอย่างเดียวอร่อยหอมเนาะหมู3 ชั้นเอามาเฮ็ดน้ำตกอืมแซ่บที่สุดในโลกเลยข้าวคั่วไม่ไหมหอมครับอืมหนาวครับ-14 องศานะคะวันนี้หนาวได้ใจเนาะจะร้องปีใหม่กันมีเมนูอย่างไรน่าเพียงเลยไม่ไหนก็จะกินผู้เดียวคือเก่าแหละปีใหม่กันอาหารไทยหน่อยจะบอกพี่อืมมันเป็นกลิ่นดังห้อยๆนั่งข้อตกหมอนเลยกินเขาแง่งไปแง่งมากยิ่งกว่าเด่นข้อฟันแสบฟันดีครับฟันไปเขาทิพย์แสดงไปน้องเลยอิสาเด้อผู้ใดตั้งวงกินเขากินเราก็พอกับแม่กับพี่กับน้องกินเพื่อนเนี่ยพี่น้องเลยโอกาสแบบนี้เขาไม่น้อยว่ามีหรอกมันหมดมานานแล้วบ่เคยมีมานานจนลืมแล้วนะพี่น้องก็บอกพี่
เนื่องในเฟซบุ๊กลงใน YouTube พี่น้องลงก็ได้แต่แอบดีใจน้ำเขาซื่นส้มน้ำเขามวนน้ำเขาพี่น้องแอบมวนไปน้ำเขาดีใจน้ำพี่น้ำน้องพี่เพิ่นมีพี่น้องครบครันมีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานตุ่มโฮมเนาะรักษาเวลาแห่งความสุขไปหลายๆเด้อพี่น้องเลยเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆไว้เยอะๆช่วงที่เฮาได้มีกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามื้อหนึ่งคนเฮานะสิสูงต่ำดำขาวสิงามปานใดสิรอปานใดสักมื้อหนึ่งก็บ่มุมลงมีเกิดก็ต้องมีเจ็บมีตายมื้อหนึ่งถ้าหากว่าตับลมหายตายจากกันแล้วมันจะได้มีความทรงจำที่ดีต่อพี่น้องไม่น้อยหันเนาะแม่นบ่ได้มีโอกาสตุ่มโฮมแบบนี้แต่ว่าแม่น้อยก็มีความทรงจำดีๆที่เฮาเก็บเกี่ยวความสุขนำกันมันบ่มีเฮาก็ระลึกนึกถึงสิ่งที่เฮาเฮ็ดนำกันมามันก็มีความสุขอยู่ค่ะถึงแม้นว่าเฮาสิสุขบ่เต็มร้อยแต่อย่างน้อยเราก็ได้หวนคำนึงนะพี่น้องจำไว้นะแม่น้อยเว้านะบางคนแทบจะบ่ได้มีโอกาสนั้นเลยก็มีได้ค่ะด้วยเหตุผลของการต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องด้วยสภาวะเศรษฐกิจต่างๆแม้นบ่ได้ล่มหายตายจากแต่ก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจหรือความจำเป็นก็บ่ได้กลับบ้านหลายปีที่ดักก็มีคำควรหวนหาบ่แม่นหน่อยว่ามีแน่นอนแม่นแท้ซุ่มไก่บ้านขึ้นไม่หน่อยเนี่ยครับพักหอบหนึ่งผ่าตอนยังไงกินช่างๆกันหน่อยได้เหมือนนี่เจ็ดคักไป
ผู้เฒ่าผู้รอคอยอยู่ทั้งบ้านลูกหลานเล็กน้อยเนาะคือสียิ้มแย้มแจ่มใสในของตอนของฝากไม่แน่ๆจะก่อนก่อนหันเขามาร่วมกันเขาก็จื้นเขาก็ได้ของฝากมวนพี่น้องมาห้อมกันให้เขากำลังกินบ้านเฮาปีนี้สิหนาวบ่ปีใหม่นี่นะแต่ว่าบางคนกับพากันไปเที่ยวเขาอย่างพี่น้องไปกางเต็นท์อยู่ผู้กระดึงเนาะอยู่เขาขอขึ้นเหนือพากันไปดื่มด่ำธรรมชาติกับความหนาวเย็นไปแบบสไตล์ครอบครัวยังสิกับมวลเนาะไปกางเต็นท์ไปเช่าเต็นท์เขาชาวบ้านเป็นหลังจุดเขามีบ้านเป็นหลังหันไม่จุดกางเต็นท์น้ำเนาะเห็ดปิ่งย่างพี่น้องโอ้ยมวนเมื่อคืนเขาดาวว่าสันเนี่ยผู้มันมีเงินแน่เป็นก็ออกนอกประเทศเป็นกันมาทางโซนยุโรปกูเป็นมีเงินเนาะแต่ว่าช่วงนี้พี่น้องคนไทยเมื่อไทยหลายคนไทยที่ไม่ได้หัวจักเนี่ยค่ะโอ้ยเมื่อเป็น10ค่ะช่วงนี้ผู้ใดลงเฟซกับโซ่แต่แนวกินก็ไปเที่ยวทะเลบางคนกับเห็นไปเที่ยวทะเลก่อนกำลังโง่หัวกลับบ้านไปเข้าดาวน้ำพีน้ำนองอยู่บ้านต้องจะไม่ทันมาอยู่สวีเดนเนี่ยว่าท่านได้ไปช่วงปีใหม่จักเทื่อเลยค่ะว่าท่านได้ไปถึงช่วงปีใหม่จักเทื่อคัสแมนเกือบเบิ้ลนอกเขากันได้พักจนมืด
ะลุพุ่ง มือนี่หล่นพุ่งเลยมือพ่อละพิมพ์ครับอย่าลืมนะคะจับตวงความสุขให้เพียงพอเพื่อจะมาชาร์จแบตเตอรี่มาสู้ชีวิตต่อในหลังปีใหม่นะคะเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับขอให้มีความสุขมากๆนะคะได้รับแต่ใจจ้ารักนะจุ๊บ